สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเช้าวันพฤหัสบดีที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2561 ค่ะวันนี้ขึ้น 12 ค่ำเดือน 6 ปีจอเช้านี้อยู่กับพี่ไก่พาสิทธิ์และไบรท์พิชยทันเหมือนเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมครับวันนี้ข่าวเยอะมากและเป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจทั้งนั้นนะฮะอยากให้ติดตามตลอดทั้งรายการไม่ตกข่าวใหญ่แน่นอนเริ่มด้วยเรื่องของพายุก่อนเพราะมาตามนัดเลยครับน้องไบรท์ครับทั้งอีสานทั้งเหนือรวมถึงบางส่วนของพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้อีสานก็ต้องอุดรธานีครับพายุลูกเห็บพัดถล่มขนาดเท่าไข่ไก่นะฮะสองพื้นที่อำเภอน้ำโสมกับอำเภอนายูงครับในอำเภอน้ำโสมเนี่ยบอกว่าตกมาเกือบชั่วโมงทั้งพายุทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่ไก่เนี่ยเห็นชัดเลยนะคะเท่าไข่ไก่บางลูกนะฮะเขาบอกเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมสร้างความเสียหายนะฮะในอำเภอน้ำโสมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีใครกล้าออกไปสำรวจความเสียหายเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีลูกเห็บเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ตำบลหนองหานเนี่ยเมื่อวานนี้หนักๆเลยนะฮะช่วงเย็นมีทั้งฝนทั้งลม6 ตำบลครับในพื้นที่ของอุดรธานีที่ได้รับความเสียหายนะฮะเขาบอกว่าชาวจังหวัดอุดรธานีลุ้นกันอีกวันหนึ่งเพราะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณผู้ชม 25-27 เมษายนจะเจอพายุฤดูร้อนโอ้โหดูภาพสิฮะมาครบเลยนะครับฝนผสมกับลูกเห็บเสียหายหลายพื้นที่หลายส่วนครับ